แอบแฟบมาใจง่ายเจอเพื่อนที่คาเฟ่เพื่อนชวนมาทะเลสาบดอยเต่าก็เลยซ้อนมอไซค์มาเลยเดี๋ยวไปดูเพื่อนเบียร์กันฮัลโหลคุณลุงสวัสดีเจ้าน่ารักเด้อเล่นได้น่ารักอันนี้เป็นไกด์คนนี้เป็นไกด์ค่ะไก่ไก่กานี่ขับมอไซค์มามารถอย่างนะรถเครื่องมารถเครื่องไกด์สาวสวยของเรามารู้จักกันอยู่ร้านพี่ต่ายบรรยากาศดีมากจริงๆตรงนี้เบียร์เคยมาแล้วตั้ง2 ปีที่แล้วเคยมาแต่ว่าตอนนั้นมันมีน้ำนี่เป็นทะเลสาบดอยเต่าตามครูลุงไปทุกคนอันนี้คือครูลุงอันนี้แม่น้ำปิงเหรอน้ำปิงตรงนี้ค่ะอ๋อสวยมากครูลุงเราลองไปตรงนั้นกันไหมไปกันเลยไปเจ้าไหนครูลุงกระโดดสิเดี๋ยวลองกระโดดใส่วิดีโอนี่แหละค่ะ1 2 3